วันนี้เราจะทำสบู่มังคุดนะคะ โดยใช้ผงมังคุดที่ตวงไว้แล้วนะคะโอเคค่ะเดี๋ยวเรามาลงมือทำกันเลยนะคะนี่น้ำมันนะคะนี่น้ำด่างเราจะเอาน้ำด่างรินใส่น้ำมันแล้วเราจะใส่สมุนไพรนะคะเปลือกมังคุด
สบู่มังคุดนะคะ ตอนนี้ออกจากโมแล้วนะคะ เราจะตัดกันนี่สีของมังคุดผงนะคะอันนี้ใช้มังคุดผงเสร็จแล้วค่ะสบู่เปลือกมังคุดลดสิว